วันนี้ครับมาเจอกับเฮียโรดแห่งร้านมิลักซ์ออดิโอนะครับก็รู้จักกันมานานเฮียโรดเป็นเจ้าของร้านมิลักซ์ออดิโอที่ได้รับรางวัลเรื่องเครื่องเสียงรถยนต์ระดับโลกแล้วก็ได้รางวัลระดับเอเชียมามากมายนะครับวันนี้จะให้เฮียมาช่วยทดสอบเรื่องเสียงของ S9 Plus กับ S9 หน่อยโอเคครับก็สวัสดีทุกท่านครับผมโรจน์ครับอย่างที่คุณเบนบอกวันนี้ผมก็ได้รับการติดต่อคุณเบนมาก็ผมก็มีเครื่องนี้นะครับเครื่อง RTA Audio Control นะครับเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ผมเอาไว้ใช้ในการวัดคุณภาพเสียงในรถยนต์อันนี้ S9 Plus อันนี้ S9 ที่บอกว่าลำโพงสเตอริโอเนี่ยเสียงจะดีแค่ไหนผมก็เลยอยากรู้ว่าผมปัจจุบันใช้โน้ต8อยู่เนี่ยผมบอกตรงนะรู้ว่าเสียงมันธรรมดามากเลยโอเคครับวันนี้เราจะมาทดสอบเนี่ยนอกจาก S9 กับ S9 Plus เนี่ยเราจะทดสอบกับ iPhone 10 ด้วยนะครับแล้วก็ทดสอบกับ Note 8 ด้วยนะครับวัดกันไปเลยว่าเป็นยังไงจะทดสอบยังไงบ้างคือจากการทดสอบเรา Audio Control เนี่ยผมต้องบอกว่ามันคือ Real Time Analyzer ใช่ไหมครับที่มีบอกความถี่เสียงเนี่ยตั้งแต่20 กิโลเฮิรตซ์ถึง20 เฮิรตซ์ซึ่งเป็นเสียงที่เสียงแหลมยันเสียงเบสเสียงที่มนุษย์เราได้ยินนะครับแล้วเราก็จะใช้track pink noise ซึ่งเป็นแท็กความถี่เสียงนะครับเพราะว่าเราเอาไว้ใช้กับ car audio ด้วยผมเชื่อว่าหลักการลำโพงเนี่ยก็วัดได้เหมือนกันนี่คือไมค์ครับแล้วเราก็จะวัดเสียงเลยเริ่มจาก S9 Plus นะครับถ้าเราเล่นเสียงนี่คือเสียงนะฮะก็ทุกท่านผมให้ท่านได้ยินใกล้ๆเสียงเหมือนเสียงซ่าๆอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะทุกตัวจะเหมือนกันหมดนะครับเสียงซ่าๆนะผมจะเริ่มเอาไมค์ตัวนี้วัดโอเคเรายังเงียบๆนะเดี๋ยวเงียบแล้วผมจะล็อกว่าความถี่มันเป็นยังไงนะเพราะมันล็อกได้นี่นะเรามองเส้นสีขาวแล้วกันเห็นไหมเส้นสีขาวเนี่ยนะครับจุด low off ของลำโพงชุดนี้ก็คืออยู่ที่250เฮิรตซ์นะครับก็เสียงถือว่าเสียงกลางย่านต่ำละแต่ถามว่ามีเบสก็พอมีนะแต่ว่าน้อยหน่อยแต่ว่าเห็นไหมปลายแหลมเนี่ยตั้ง 16K เนี่ยไล่มาถือว่าลำโพงตัวนี้กราฟก็ใช้ได้นะก็ใช้ได้นะเราเห็นอันนี้ก่อนเราเมมไว้เมม1โอเคเดี๋ยวเรามาดูเรามาดูเมม2ต่อไปที่ S9 เลย S9 โอเคนะครับสเตอริโอเหมือนกันเราเอาอย่างนี้นะลำโพงพอๆน่าจะเป็นลำโพงชุดเดียวกันนะครับก็ถือว่าตอบสนองความถี่ย่านเสียงแหลมได้ถึง 16K ก็ไม่เลวนะครับแล้วก็เหมือนกันเลย low off ที่250เหมือนกันนะครับเหมือนกันนะเดี๋ยวเราค่อยฟังเพลงจริงทีนี้เรามาดู iPhone ต่อนะiPhone ตัวเนี้ยนะครับออกไปทางด้านกลางกับแหลมทุ้มไม่มีเลยทุ้มน้อยมากเห็นไหมจุด low off มันอยู่ประมาณ800เฮิรตซ์เพราะฉะนั้นเวลาเราฟังเพลงจากลำโพงมันเองเนี่ยนะมันออกจะบอกว่ามันต้องออกแป่นๆแน่โอเคออกไปแนวแหลมๆดังๆแต่แป่นนะต่อไปที่โน้ต8ครับโน้ต8มาโน้ต8ตัวนี้ปลายแหลมเนี่ยน้อยมากถ้าเทียบ iPhone เลยเห็นไหมแต่ว่ามันมีเสียงทุ้มจุด low off มันก็แม่งแย่สุดเลยนะ400เฮิรตซ์ก็คือมีเสียงทุ้มมันมีเสียงทุ้มมากกว่า iPhone X หน่อยนึงแต่ปลายแหลมเนี่ยค่อนข้างกุดเลยพวกประกายเนี่ยไอโฟนเนี่ยประกายแหลมจะดีกว่าแต่ทุ้มนี่สู้ไม่ได้ก็สรุปได้ว่าแต่ถ้าเห็น S9 กับ S9 Plus เนี่ยดีที่สุดฟังดีแน่นอนokay. เปิดเป็นเพลงนี่รับรองคุณรู้เลยว่าเดี๋ยวคุณมีเพลงไหมก็เดี๋ยวเราก็เปิด YouTube หรือไม่ก็เปิดเพลงผมอยากฟังละโอเคเล่นอยู่แล้วโอเคนี่ผมก็กำลังฟังเพลงที่ออกจากโทรศัพท์ตัวนี้นะครับก็มันเป็นพอเป็นสเตอริโอเนี่ยมันก็ดียังไงวะสเตอริโอออกตรงจุดที่หูฟังที่เราคุยเห็นไหมครับแล้วก็ตรงนี้ข้างๆตรงนี้ว่ะเฮ้ยผมว่าเสียงไม่เร็วนะเสียงตอบโจทย์ของสเตอริโอพอมีเบสก็ได้ยินได้บ้างพอได้บ้างถ้าเมื่อไหร่โทรศัพท์แบบนี้แล้วมีเบสตึ๊บได้เนี่ยเมื่อนั้นนี่น่าคิดนะวงการเครื่องเสียงเนี่ยจะสั่นสะเทือนนะแต่อันนี้ฟังดีครับผมมองว่าฟังดีกว่าผมพบว่าอย่างนี้ถ้าเราฟังจาก S9 นะครับ S9 Plus เนี่ยปลายแหลมดีกว่าหน่อยปลายแหลมดีกว่าหน่อยเห็นปะ
ลองฟังดูปลายแหลมดีกว่าหน่อย ใช่ใช่ ดีกว่านิดนึงอาจจะเป็นเกี่ยวกับบอดี้ของมันด้วยมั้งนี่พิสูจน์ได้เลยโอเคนะเรามาเริ่มอันนี้จากโน้ต8นะครับจากที่ผมฟังตรงนี้คุณเบนก็น่ารู้กันได้ว่าเบสพอมีแต่ปลายแหลมหายไปเลยเห็นไหม ใช่ เห็นไหมปลายแหลมพวกอะไรอะสแนร์พวกอะไรพวกเนี้ยปลายของเสียงแหลมเนี่ยคนละเรื่อง S9 นะไม่มาแล้วได้ยินลำโพงข้างนี้ข้างเดียวด้วยข้างนี้ไม่มี มันไม่สเตอริโออันนี้เรามาฟัง iPhone 10 S9 แต่มันดังขึ้นมาทันทีเลยนะ แต่ว่าลำโพงมันดังแต่ดังแบบไม่มีเบสเลยอ่ะอันนี้คือ อันนี้เห็นว่าปลายแหลมมาแต่ว่าเบสจะน้อย เบสไม่มีนี่ iPhone 10 นะครับ ก็โดยสรุปก็คือ S9 Plus กับ S9 เนี่ยดีกว่า คุณภาพลำโพงมั่นใจว่า และ ผ เป็ ม น รู้สึกว่าดีกว่า เสรีด้วย ครับ ทีนี้เดี๋ยวเราอาจจะมาทดสอบในเรื่องเสียบหูฟังกันไว้อีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงหูฟังเนี่ยเดี๋ยวเราใช้หูฟังเดียวกัน เราจะใช้หูฟังโฟกัลนะครับ ทีนี้เราจะทดสอบกันแค่ S9 Plus กับ Note 8 แล้วกันเพื่อเทียบกัน ส่วน iPhone 10 เนี่ยเดี๋ยวเราจะคงจะทดสอบไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีรู 3.5 แล้วถ้าเราใช้เสียบตูดเนี่ยมันจะคุณภาพมันจะขึ้นอยู่กับตัวแดกซึ่งแดกถ้าเราใช้แดกดีเสียงก็ดีแดกไม่ดีเสียงก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความยุติธรรมคือมันไม่มีเราก็ทดสอบไม่ได้โอเคอันนี้เราก็จะทดสอบแค่ Note 8 กับ S9 แล้วกันว่าจะดีขึ้นไหมก็ดีครับผมใช้ Note 8 อยู่ผมก็อยากรู้ว่า S9 ตัวใหม่กับ Note 8 เนี่ยภาคขยายของมันเนี่ยเสียงดีต่างกันขนาดไหนโอเคเอาหูฟังนี้เลย ได้ครับลองดูเป็นยังไงบ้างครับผมต้องบอกว่างี้เดี๋ยวคุณเบนฟังนะไอ้นี่ดีกว่านี้เยอะพอสมควรดีกว่า Note 8 เยอะพอสมควรการคุมตัวของเบสย่านเรื่องของเบสปลายแหลมภาคขยายตัวนี้หูฟังเดียวกันนะดีกว่าคุณลองฟังเลยคุณลองฟังไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวคอนเฟิร์มกับผมไม่ใช่คนเดียวโอเคก็ผมว่าเรื่องเบสเรื่องอะไรเนี่ยมันค่อนข้างเก็บตัวมันคุมได้ดีกว่าคือถ้าพูดถึงในตัวเนี้ยถ้าที่ฟังเนี่ยนะการคุมตัวของย่านต่างๆของดนตรีดีกว่าดีกว่าใช่แล้วโดยเฉพาะเวลาพวกเราฟังกันเนี่ยเสียงเบสเนี่ยมันจะเป็นคนเราจะชอบเรื่องเสียงเบสอยู่แล้วถูกไหมเบสคุมตัวอยู่ลงลึกเนี่ยมันฟังง่ายกว่าใช่อันนี้มันจะแบบว่ามีปลายมันจะเบอร์หน่อยใช่ถูกไหมฮะแล้วก็เสียงแหลมปลายแหลมจริงๆก็ S9 เหมือนจะดีกว่านิดนึงตัว S9 นะครับโอเคผมรู้แล้วว่าผมอาจจะต้องซื้อตัวนี้หาเรื่องละแหมถ้าไม่ซื้อโน้ต8มาก่อนนี่ผมชอบสีแล้วก็เสียงตอบโจทย์ครับเสียงตอบโจทย์แต่ที่เป็นคนใช้ปากกาไงครับสงสัยต้องรอโน้ต9ใช่ไหมรอโน้ต9โอเคตามนั้นครับก็วันนี้ก็คงทดสอบประมาณนี้แหละครับสรุปเลยครับดีโอเคครับงั้นผมขอลาก่อนนะครับโอเคครับสวัสดีครับ